ช่วงถามตอบแล้วก็ช่วงแลกเปลี่ยนนะคะแล้วก็หลังจากนั้นก็วิทยากรที่เหลืออยู่ทั้ง3ท่านนะคะก็อาจจะพูดอะไรอีกรอบหนึ่งสั้นๆก่อนที่เราจะเลิกงานแล้วก็พอเลิกงานแล้วทุกท่านก็สามารถไปรับประทานอาหารว่างได้ทางด้านนอกนะคะขอเชิญเลยนะคะใครมีคำถามหรือว่าประเด็นที่อยากจะแลกเปลี่ยนกับวิทยากรค่ะมีใครในการที่จะถามสอบถามนะคะวิทยากรในประเด็นต่างๆนะยกมือได้เลยนะคะมีไหมคะมีไหมคะไม่ต้องถามแล้วเนาะมีค่ะสอบถามเรื่องที่ทำงานตอนนี้มีที่เห็นมีการโฆษณาบนทางเว็บเกี่ยวกับการไฟฟ้าที่ว่าเกี่ยวกับเทคโนโลยีอะไรนะถ่านหินสะอาดนะแล้วทำไมคิดว่ามีเหตุการณ์อะไรหรือว่าอาจารย์คิดว่ามีสาเหตุอะไรอยู่เบื้องหลังเขาจะต้องพัฒนาขึ้นมาอีกแล้วก็พยายามที่จะอธิบายว่าถ่านหินเนี่ยเป็นเทคโนโลยีสะอาดนะที่ความเป็นจริงแล้วที่มันก็ไม่ใช่เทคโนโลยีสะอาดเพิ่มเติมนะคะเดี๋ยวเราจะก็ยิงคำถามเข้ามาเลยของอาจารย์ก็จะไปประมวลว่าคำตอบไหนอาจารย์ท่านไหนจะเป็นคนอธิบายบางคนให้คำตอบนะตอนนี้คือสามารถยิงคำถามมาได้เลยนะคะใครที่อยู่ทางบ้านนะคะก็ส่งSMS เข้ามาได้นะคะเบอร์ขึ้นโชว์ให้นะคะเข้ามาถามมีใครคนอื่นมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะจะได้เปลี่ยนกันแล้ววันนี้เรางานครั้งนี้ก็จะได้มีประโยชน์มากยิ่งขึ้นไปอีกนะคะถ้าได้แลกเปลี่ยนนะคะกับท่านผู้ฟังนะคะที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่อะค่ะจะรวบรวมคำถามนะครับก็มีใครจะเสริมประเด็นอื่นๆประเด็นไหนอีกไหมคะโอเคนะคะถ้าต้องถามเยอะนะครับถามเรื่องการประมงด้วยครับอาจจะเป็นไม่เกี่ยวข้องเรื่องกับการทำประมงโดยตรงแต่ผมถามว่าในช่วงหลังๆเนี่ยครับที่บอกว่าจากที่ดูมาคือการทำประมงในไทยเนี่ยครับที่เป็นอาหารของให้กับมนุษย์แค่ 30%ผมว่าถ้าตอนนี้ที่รัฐบาลมีกฎว่าให้หยุดการทำประมงลงไปช่วงนึงเนี่ยครับแต่ว่ามันจะมีผมอ่านมาในทีนี้ก็คือเขาบอกว่าแต่การทำประมงชายฝั่งทั่วไปเนี่ยยังไม่มีการหยุดนะครับไม่ได้มีการห้ามที่ผมอ่านมาคือเขาบอกว่าอาหารที่มนุษย์ที่คนไทยทั่วไปอาหารทะเลทั่วไปกินคือส่วนมากมาจากประมงชายฝั่งแต่ถามว่าผมสงสัยว่าทำไมถึงมีเหมือนข่าวว่าอาหารทะเลตอนนี้ราคาขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับผมว่าคิดว่ามันเกี่ยวข้องกันหรือว่าไม่เกี่ยวกันเป็นกลไกการค้าเฉยๆขอบคุณครับก็คือรูปแชร์ไอเดียนี้นะครับว่าสุดท้ายทิศทางสิทธิชุมชนเนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปวันนี้เรากำลังมองว่าสิทธิชุมชนในด้านไหนก็ต่างคนต่างทำนะครับวันนี้จะมีปัญหาเรื่องพลังงานใช้เรื่องพลังงานอันนี้เรื่องประมงใช้เรื่องประมงป่าไม้ใช้เรื่องป่าไม้แต่ในขณะเดียวกันในการดำเนินชีวิตจริงๆของเราครับมันพึ่งพิงเป็นวัฏจักรนะครับเราพึ่งพิงทั้งป่าไม้ทั้งอาหารทั้งพลังงานมันจะมีแนวทางในอนาคตนะครับที่ทุกฝ่ายมาร่วมกันคิดร่วมกันทำแล้วนะครับพูดถึงเรื่องสิทธิชุมชนในทิศทางเดียวกันในเป้าหมายเดียวกันแล้วก็ทำงานร่วมกันอันนี้มากมีค่ะคือที่เข้าใจว่าสิทธิชุมชนได้ระบุไว้ในรัฐธรรมนูญใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้ไม่ทราบว่ามีบ
องค์กรหรือว่ากฎหมายอะไรที่รองรับไว้โดยเฉพาะหรือเปล่าว่าในแต่ละเรื่องของสิทธิชุมชนในแต่ละประเด็นนะคะว่ามีแบบกลไกอื่นในการช่วยขับเคลื่อนหรือว่ารองรับที่จะทำให้มุ่งไปสู่ผลสำเร็จของสิทธิชุมชนได้จริงๆหรือเปล่าหรือว่าเรายังขาดตรงนี้อยู่ มีท่านอื่นไหมคะที่จะมีประเด็นอะไรเพิ่มเติม ค่ะคืออยากถามว่าในช่วงสถานการณ์แบบนี้เนี่ยค่ะที่รัฐบาลเป็นแบบนี้แล้วก็ประเทศเราอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยอยากจะทราบว่าสิทธิชุมชนจะมีการจะมีการเคลื่อนไหวในด้านนี้ยังไงอนาคตของประเทศจะเป็นยังไงในมุมมองของวิทยากรทุกคนนะคะแล้วก็จะเคลื่อนไหวไปในแนวทางไหนค่ะ ยังมีประเด็นอื่นๆไหมครับที่จะส่งคำถามเข้ามาในสเปซมาก็ได้นะครับเดี๋ยวจะเรียกก่อนคำถามนะครับ บางวิทยากรนะครับว่าอยากให้ขยายเกี่ยวกับอุดมการณ์การทำ CSR หรือว่าความรับผิดชอบต่อสังคมของบริษัทขนาดใหญ่เพราะว่าตอนนี้คือมีการดำเนินการเป็นชั้นไหนก็มีลักษณะคล้ายอุดมการณ์ตรงนี้ครับโอเค ก็มีใครท่านอื่นนะที่จะถามอะไรถ้าเกิดไม่มีเนี่ยจะเป็นช่วงตอบคำถามนะครับผมวิทยากรนะครับก็ดิฉันขอเรียนเชิญนะคะวิทยากรนะครับตอบคำถามครับครับผมก็ขออนุญาตตอบคำถามเรื่องถ่านหินก่อนแล้วกันนะครับ คือจะมีถ่านหินแน่หรือไม่ก็อันนี้อาจจะยังตอบไม่ได้แต่ว่าเอาเป็นว่าเขาตั้งใจจะให้มีแน่ๆแล้วกันนะครับเอานี่ก็คือทางการไฟฟ้าฝ่ายผลิตนะครับกระทรวงพลังงานแล้วก็รวมไปจนถึงรัฐบาลก็คงจะมีความพยายามในการผลักดันนะครับที่แรกก็คงจะพยายามผลักดันที่กระบี่นะครับจากนั้นก็เป็นที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาแล้วก็จะยังมีอยู่ในแผนอีกประมาณ5-6 โรงด้วยกันนะครับที่จะเกิดขึ้นนะครับซึ่งก็คงอยู่ในภาคใต้และก็ภาคตะวันออกนะครับอันนี้คือเขาคำถามว่าจะเกิดขึ้นหรือไม่นะครับทำไมต้องเป็นถ่านหินนะครับก็ตรงไหนต้องเป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินก็ขออนุญาตตอบเป็น3 มุมแล้วกันนะครับมุมแรกก็คือว่าในด้านวิศวกรรมเนี่ยการไฟฟ้าก็คงเชื่อมั่นในโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่นะว่าถ้าเราทำโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่เนี่ยเมื่อเดินเครื่องผลิตเนี่ยก็จะได้กำลังไฟในปริมาณที่มากนะครับก็800 เมกะวัตต์นะครับซึ่งถ้าจำนวน1 เมกะวัตต์เนี่ยจะมาจากโซลาร์เซลล์ก็คงจะต้องมาจากโซลาร์เซลล์อีกหลายที่กว่าจะได้800นะครับเพราะงั้นถ้าเป็น800เนี่ยทางการไฟฟ้าก็มองในเชิงวิศวกรรมว่าการสั่งจ่ายต่างๆเนี่ยก็จะน่าจะง่ายสะดวกนะครับแล้วก็มีความมั่นคงในความหมายที่ว่าสามารถที่จะสั่งพร้อมเดินเครื่องได้ตลอดเวลานี่คงจะเป็นในแง่มุมทางวิศวกรรมนะครับในแง่มุมทางสิ่งแวดล้อมก็อาจจะมองว่าในแง่ของมลพิษเนี่ยเทคโนโลยีที่จะนำมาใช้เนี่ยน่าจะลดมลพิษนะครับได้ดีพอสมควรนะครับโดยเฉพาะซัลเฟอร์ไดออกไซด์นะครับแต่ว่าตรงนี้ก็จะยังมีโจทย์ที่สำคัญอีก2 ข้อนะครับข้อแรกก็คือว่าแม้เทคโนโลยีจะมีศักยภาพในการลดมลพิษนะฮะแต่ว่าใช้คำว่ามาตรฐานมลพิษในทางกฎหมายเนี่ยยังไม่ได้ลดลงคือหมายถึงว่าไม่ได้ทำให้มันเข้มข้นขึ้นนะครับเพราะงั้นมันก็เหมือนกับของที่เรามั่นใจว่าสเปคน่าจะดีแล้วแต่ว่าการควบคุมนั้นอาจจะอีกระดับหนึ่งนะฮะตรงนี้ก็จะเป็นโจทย์สำคัญว่าถ้าเราเชื่อว่ามาตรฐานตัวนี้ครับสเปคของโรงไฟฟ้าความสามารถในทางเทคโนโลยีดีด้วยมันน่าจะทำให้มาตรฐานเข้มข้นขึ้นนะครับแต่ในด้านสิ่งแวดล้อมยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะซึ่งถ่านหินเนี่ยคงจะยังไม่สามารถจะทำให้เป็นเทคโนโลยีที่สะอาดได้ก็คือเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับซึ่งในกรณีของโรงไฟฟ้าถ่านหินที่กระบี่ก็คงจะปล่อยขึ้นมาอีกประมาณสัก5 ล้านตันอะไรเงี้ยนะครับในแต่ละปีของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งก็ตรงนี้ก็จะมีผลต่อเรื่องของการเกิดภาวะโลกร้อนเนี่ยตามมาเพราะฉะนั้นอันนี้คือความเชื่อเรื่องสิ่งแวดล้อมก็คงจะเป็นเพราะว่าเขามองเฉพาะใน
มลพิษอย่างเช่นซัลเฟอร์ไดออกไซด์แต่จริงๆแล้วยังมีปัญหาในเรื่องของโลกร้อนนะครับส่วนมุมมองสุดท้ายก็คือมุมมองทางเศรษฐศาสตร์นะทำไมจะต้องเดินหน้าโรงไฟฟ้าถ่านหินก็คำตอบก็คือว่าในโครงสร้างราคาค่าไฟฟ้าเนี่ยครับในการกำหนดผลตอบแทนเนี่ยเขาจะพิจารณาจากอัตราผลตอบแทนในการลงทุนเพราะงั้นก็แปลว่าทางการไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นฝ่ายผลิตหรือฝ่ายนครหลวงหรือภูมิภาคก็จำเป็นจะต้องให้เกิดการลงทุนคือพูดง่ายว่าเมื่อเกิดการลงทุนแล้วเนี่ยตัวเองก็จะได้รับผลตอบแทนที่เพิ่มขึ้นเพราะงั้นก็มีความจำเป็นที่จะต้องลงทุนนะครับอันนี้ลงทุนพอจะต้องลงทุนเนี่ยก็ย้อนกลับไปข้อแรกก็คือว่าก็อยากจะลงทุนในโครงการโรงไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่นะครับเมื่อกี้เราจำตัวเลขที่ผมเกริ่นในตอนต้นได้ไหมครับปีนี้พลังงานหมุนเวียนจะเข้ามาประมาณ 9,200 เมกะวัตต์นะครับส่วนนี้ที่เข้ามาเนี่ยการไฟฟ้าเนี่ยจะไม่ได้ผลตอบแทนจากการลงทุนเพราะการลงทุนไม่ใช่ของการไฟฟ้าการลงทุนก็คือของผู้ผลิตรายย่อยๆมากมายเลยที่กระจัดกระจายอยู่ในต่างๆนะครับส่วนนี้เขาก็มาคิดในค่าไฟของเราเนาะก็คือการไฟฟ้าไปรับซื้อไฟจากเขาการไฟฟ้าก็มาบวกเพิ่มนะครับในค่าจัดการบริหารต่างๆนะแล้วเราก็จ่ายไปแต่การไฟฟ้าไม่ได้ค่าตอบแทนจากการลงทุนเพราะงั้นส่วนที่เป็นผลตอบแทนของการไฟฟ้าจะเพิ่มขึ้นได้ก็ต่อเมื่อทางการไฟฟ้านั้นจะต้องเป็นผู้ลงทุนเองนะครับเพราะงั้นก็อาจจะเรียกว่าการไฟฟ้าเนี่ยไม่ได้มีผลประโยชน์โดยตรงในห่วงโซ่อุปทานเนาะห่วงโซ่การผลิตของพลังงานหมุนเวียนการไฟฟ้าก็เลยมีความสนใจในเรื่องพลังงานหมุนเวียนในระดับที่อาจจะคนสุดท้ายที่ถามในระดับ CSR คือไม่ใช่ในระดับธุรกิจแต่ว่าถ้าเกิดถ่านหินเนี่ยถ่านตรงการไฟฟ้าจะมีผลประโยชน์โดยตรงในแง่ของธุรกิจด้วยนะครับเพราะงั้นก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องโรงไฟฟ้าถ่านหินมากกว่าพลังงานหมุนเวียนนะครับเพราะงั้นก็อาจจะมีความจำเป็นที่เราจะต้องทบทวนเรื่องของโครงสร้างการคำนวณค่าไฟฟ้าไม่ใช่ว่าราคาถูกหรือแพงไม่ใช่นะแต่ว่าโครงสร้างการกำหนดค่าไฟฟ้าซึ่งคำนวณจากการลงทุนเนี่ยมันแปลว่าเขาต้องลงทุนเพิ่มยิ่งเพิ่มเขาก็ยิ่งได้ผลตอบแทนมากนะครับอันนี้ก็คงจะเป็นคำอธิบายว่าทำไมถึงจะต้องเป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินนะครับคราวนี้ในส่วนที่มีผู้ตั้งคำถามว่าแล้วสิทธิชุมชนปัจจุบันนี้ต่างคนต่างทำใช่ไหมอันนี้ผมว่าเป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับแล้วก็ตามข้อเท็จจริงก็เป็นอย่างนั้นนะครับแล้วที่ต่างกว่าต่างคนต่างทำก็คือว่าต่างคนต่างใช้วิธีที่ต่างกันด้วยนะครับก็แล้วแต่ว่าคิดว่าวิธีไหนเนาะจะทำให้สิ่งที่ตัวเองเคลื่อนไหวอยู่เนี่ยนะผลักดันอยู่เนี่ยประสบความสำเร็จเนี่ยก็จะใช้วิธีนั้นนะครับซึ่งในวิธีเหล่านี้ก็อาจจะรวมถึงอาจจะเห็นด้วยกับการดำเนินการบางอย่างนะของรัฐบาลนะพูดในรูปธรรมชัดเจนก็บางคนก็อาจจะเห็นด้วยกับมาตรา 44 ก็ได้ถ้ามาใช้แล้วตอบโจทย์เรื่องนั้นเรื่องนี้ได้นะครับอันนี้ก็คงเป็นสิ่งที่เราต้องย้อนกลับมาทำความเข้าใจในหลักการนะเพราะว่าเมื่อกี้คำถามเนี่ยคือข้อสังเกตที่จากสิ่งที่หลายๆคนพยายามทำอยู่แต่ถ้าย้อนไปดูในรัฐธรรมนูญเนี่ยหลักการไม่ได้แยกนะครับไม่ได้บอกว่าสิทธิเรื่องป่าไม้เป็นแบบนี้เรื่องประมงเป็นแบบนี้เรื่องพลังงานเป็นแบบนี้พูดแต่ว่าสิทธิชุมชนเนี่ยก็คือสิทธิที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการจัดการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิทธิที่จะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตเนาะอย่างเป็นปกติสุขนะครับมีสุขภาพมีสิ่งแวดล้อมที่ดีเพราะงั้นจริงๆมันเป็นหลักการเดียวกันนะครับก็ไม่ได้ผมนึกคำตอบต่อไปอย่างนี้ไม่ออกนอกจากว่าเป็นคำถามที่ดีมากและเราก็คงต้องมาคุยกันนะครับแต่ถ้าอีกท่านหนึ่งนะครับกับด้านหลังนะครับน้องผู้หญิงถามว่าแล้วอะไรมันเป็นอุปสรรคล่ะที่จะทำให้เรื่องสิทธิชุมชนเนี่ยมันไม่ค่อยคืบหน้ามันก็โยงกลับมาสู่ประเด็นนี้แล้วก็สัมพันธ์เนี่ยนะครับก็คือประเด็นที่ว่าปัญหาก็คือกฎหมายลูกครับถ้าฟังเนี่ยอย่างพี่สุภาพรเนี่ยพูดชัดเจนเลยครับว่ามันก็กฎหมายลูกก็ 2490 นะเวลาจะจัดการเรื่องประมงก็ไปยึดพรบประมงพอจัดการเรื่องแร่ก็ไปยึดพรบแร่พอจัดการเรื่องพลังงานก็เป็นอีกพรบหนึ่งนะครับแต่ผมจะตัดเรื่องพลังงานเลยก่อนนะเอาเฉพาะเรื่องทรัพยากรล้วนๆก็คือป่าไม้ประมงแล้วก็เหมืองแร่ทั้งหลายเนี่ยนะครับในประเด็นเรื่องทรัพยากรเนี่ยเราไม่มีพระราชบัญญัติที่เกี่ยวข้องกับทรัพยากรโดยตรงนะครับ
รือแม้กระทั่งพระราชบัญญัติสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็เกิดขึ้นก่อนที่จะมีรัฐธรรมนูญ 2540 เพราะงั้นไอ้ตัวกฎหมายลูกเนี่ยครับเป็นตัวที่ล็อกนะทำให้การดำเนินการต่างๆเนี่ยของความพยายามที่จะให้เกิดสิทธิชุมชนเนี่ยมันก็เลยทำได้ลำบากนะติดขัดไปหมดนะแล้วก็เข้าสู่วงจรของราชการไปหมดนะครับ ก็เลยอาจจะเป็นนัยยะหนึ่งที่ย้อนกลับมาตอบว่าถ้าเช่นนั้นเนี่ยเราจะทำงานร่วมกันเนี่ยก็อาจจะต้องพูดถึงกฎหมายลูกนะกฎหมายสำคัญเช่นพระราชบัญญัติสิ่งแวดล้อมอย่างเงี้ยหรือพระราชบัญญัติทรัพยากรธรรมชาติ หรือพระราชบัญญัติสิทธิชุมชนว่าด้วยการจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างนี้ก็ได้นะครับคือถ้าเรามีกรอบใหญ่ร่วมกันเนี่ยนะครับที่เป็นกฎหมายลูกนี่ก็อาจจะทำให้การดำเนินงานของพวกเราเนี่ยชัดเจนขึ้นนะครับเมื่อกี้ผมพูดในแง่รัฐธรรมนูญสุดท้ายนิดเดียวครับในแง่ประชาชนจริงๆก็ค่อนข้างไปด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องประมงสิ่งแวดล้อมป่าไม้ทุกอย่างเขาผูกพันรวมอยู่ในคำว่าวิถีชีวิตของเขานะฮะแต่ว่าวิธีทำงานของเราเนี่ยเราอาจจะยังไม่ได้ร่วมมือกันครับผมก็คิดว่าหมดแล้วสำหรับในส่วนที่เป็นคำถามที่เกี่ยวข้องเป็นประเด็นที่น่าสนใจนะคะ เพราะว่าในทางปฏิบัติเนี่ยพอเราพูดถึงเรื่องสิทธิชุมชนเนี่ยพอเราเข้าไปดูในเรื่องของรายละเอียดของทรัพยากรแต่ละตัวบางทีมันต้องบอกให้ชัดว่าชุมชนต้องการสิทธิที่จะจัดการหรือทำอะไรกับทรัพยากรนั้นๆในรายละเอียดนะครับมันต้องตีกรอบออกมาให้ได้ ซึ่งมันอาจจะถูกระบุอยู่ในกฎหมายลูกของเช่นกฎหมายประมงก็พยายามแรกๆพยายามใส่เรื่องสิทธิชุมชนลงไปว่ามีองค์กรประมงชุมชนจะมีบทบาทหน้าที่ทำนู่นนี่นั่นแต่ก็โดนตัดออกไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นตราบใดที่กฎหมายลูกไม่ได้ถูกพูดถึงเรื่องสิทธิชุมชนในเชิงรูปธรรมก็จะนำไปสู่การปฏิบัติไม่ได้นี่คือประเด็นนะคะอีกอันหนึ่งก็คืออย่างเช่นอย่างที่อาจารย์เดชนะตอบในเรื่องของต่างคนก็ต่างทำวันที่รัฐบาลคสช.ออกมาบอกว่าจะไม่นิรโทษกรรมเรืออวนลากเถื่อน 4,000 ลำและจะจัดการอย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดวันนั้นพวกเราในฐานะที่เราขับเคลื่อนเรื่องนี้มายาวนานมาก10 กว่าปีเราก็บอกว่าโอ้โหเราไม่นึกว่าเราจะเห็นในชีวิตของเราที่จะเกิดเรื่องนี้ขึ้นแต่วันนี้ได้เห็นทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าเราไม่นึกว่ามันจะเกิดในช่วงเวลาชีวิตของเราซึ่งถามว่าผิดไหมถ้าเราจะรู้สึกดีใจที่มันเกิดมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการต่อสู้ของพี่น้องที่แบบอะไรที่สูญเสียไปเยอะแยะมากมายแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยมันถามว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นความสำเร็จที่เราไม่ต้องทำอะไรต่อหรือเปล่าก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องของโอกาสที่เข้ามาแล้วเราจะทำจัดการฉกฉวยและจัดการกับวิธีคิดของเราอย่างไรกับสิ่งที่ได้มานั่นคือเป็นประเด็นที่พวกเราต้องทบทวนกันนะคะเพราะเราก็อย่างกรณีเรื่องของน้องที่ถามเรื่องประมงว่าทำไมประมงทั้งนั้นที่อาหารมาจากประมงพื้นบ้านแต่ทำไมวันนั้นมีข่าวออกมาว่าเป็นเรื่องของอาหารจะขาดแคลนแล้วก็ราคาจะแพงขึ้นขออนุญาตเล่านิดนึงนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตอนที่เราได้ใบเหลืองของสหภาพยุโรป IUU จะมีเรืออยู่ประมาณ 4,000 ลำเท่านั้นที่ผิดกฎหมายจริงๆโดยที่ถ้าเราจะทำให้เขาถูกกฎหมายเนี่ยเราต้องกลับไปแก้กฎหมายอันนั้นคือเรือบนลากบนรุนแล้วก็เรือปั่นไฟซึ่งเป็นประเด็นที่พี่น้องประมงชายฝั่งต่อสู้มาอย่างยาวนานว่าทำไม่ได้ห้ามแก้เพราะตรงนี้เรายังยืนยันว่าถ้าแก้กฎหมายเนี่ยพี่น้องจะเดือดร้อนอีกแน่ๆยืนยันมาตั้งแต่ปี 2523 จนถึงณวันนี้ทีนี้เรือ 4,000 ลำเนี่ยจริงๆเขาเป็นอยู่ในสมาคมที่ผ่านมารัฐก็ปล่อยปละละเลยให้เรือ 4,000 ลำเนี่ยยังสามารถออกทำประมงได้จนกระทั่งมาเจอใบเหลืองทีนี้พอเขาบอกว่าเขาจะตรวจเข้มมีมาตรการ 15 ข้อเพราะฉะนั้นเรือประมงขนาดใหญ่ที่ 30 ตันกรอสขึ้นไปจะต้องวิ่งเข้าฝั่งเพื่อที่จะติด BMS ทำให้ลูกเรือเนี่ยถูกกฎหมายทะเบียนให้ถูกกฎหมายเพราะฉะนั้นเรือเป็นหมื่นลำเนี่ยก็ต้องวิ่งเข้าฝั่งแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเรือ 4,000 ลำเนี่ยเขาไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวเขาอยู่กับสมาคมเรือใหญ่ทั้งหมดเพราะฉะนั้นเขาก็มีการร่วมมือกันที่จะกดดันว่าเรือที่วิ่งเข้าฝั่งทั้งหมดเนี่ยจะกดดันให้รัฐเนี่ยยอมให้ปล่อย 4,000 ลำให้ถูกกฎหมาย
ราะฉะนั้นก็เกิดกระแสแล้วก็ขออนุญาตพาดพิงพื้นที่สื่อก็ให้พื้นที่เขาเยอะมาก ในการที่จะออกมาบอกว่าเรือเข้ามาแล้วอาหารจะขาดแคลนจะแพงอะไรต่างๆซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผ่านไปสักระยะหนึ่งไม่ถึงอาทิตย์หรอกค่ะเรือ 4,000 ลำเนี่ยต้องจอดแน่ๆแต่ที่เหลือเนี่ยก็จะต้องออกเพราะตราบใดที่เขามาแต่งองค์ทรงเครื่องเขาก็ต้องออกไปทำการประมงที่อย่างปกติแต่ในขณะเดียวกันเรือประมงพื้นบ้านหรือเรือประมงชายฝั่งที่ต่ำกว่า30 ตันกรอสเนี่ยยังสามารถทำประมงได้แต่เราไม่ได้ให้พื้นที่เขาเลยที่จะออกมาพูดว่าอาหารไม่ได้ขาดแคลนแล้วก็ยังอยู่ได้แต่ว่ากระแสส่วนใหญ่มันจะไปในทิศทางนั้นนี่คือประเด็นเพราะฉะนั้นเรือประมงพื้นบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ในอาหารนั้นมันจะถูกซัพพลายกับตลาดที่เป็นตลาดท้องถิ่นเยอะแล้วก็เข้ามาสู่กรุงเทพถ้าดูจากสัดส่วนถึงแม้ว่าจะน้อยแต่ว่าก็เป็นอาหารที่เป็นอาหารคนที่หล่อเลี้ยงคนไทยมาอย่างยาวนานทีนี้มองว่ามันเป็นเรื่องของกดดันเป็นเรื่องของการเมืองตอนนี้คนเดียวกันที่บอกว่าอาหารจะแพงเนี่ยเมื่อวานซื้อเนี่ยเขาออกมาออกรายการช่อง 3ตอนเย็นข่าวเย็นนี้บอกว่าไม่แพงหรอกเรือกำลังจะออกแล้วอะไรต่างๆเพราะว่าสถานการณ์มันพลิกแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นเองปรากฏว่าไม่มีใครเอาด้วยนี่ก็คือกลับมาสู่สภาพปกตินะส่วนประเด็นเรื่องของสิทธิชุมชนเนี่ยที่ถามว่ากลไกก็คือกฎหมายลูกต้องสามารถแปลงเรื่องสิทธิชุมชนเป็นรูปธรรมให้ได้ว่าจะทำอย่างไรในการปฏิบัติกับผู้ใช้ทรัพยากรนั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ประมงหรือว่าแร่อะไรก็แล้วแต่เพราะว่าถ้าพูดลอยๆเนี่ยบางทีจับต้องกันลำบากประเด็นที่2ก็คือเวลาเราพูดถึงเรื่องสิทธิชุมชนเนี่ยเราจะนึกถึงว่าชุมชนที่อยู่ติดกับทรัพยากรแต่เราลืมไปว่ามันเป็นเรื่องของพวกเราด้วยเราลืมไปว่าพอพูดถึงเรื่องสิทธิชุมชนประมงเนี่ยมันเป็นเรื่องของผู้บริโภคด้วยเราขาดการเชื่อมโยงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เห็นการพลังในการขับเคลื่อนที่จะขยับว่าพอพูดถึงเรื่องสิทธิชุมชนนั้นมันเป็นเรื่องของคนกรุงเทพด้วยพูดถึงเรื่องสิทธิชุมชนเรื่องพลังงานเรื่องการเรื่องเหมืองแร่หรือแม้กระทั่งเรื่องกระบี่มันก็เป็นเรื่องของเราด้วยตรงนี้มันเป็นเรื่องของเมื่อกี้ที่ถามว่าเราจะทำยังไงให้มันเป็นทิศทางไหนคือมองว่าในอนาคตเนี่ยเราต้องพยายามที่จะเชื่อมโยงให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่าฐานทรัพยากรเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องเชื่อมโยงถึงคนทุกคนในสังคมนี้นะคะนี่คือประเด็นที่อยากเสริมเพิ่มเติมนิดนึงกรณีอีกอันหนึ่งก็คือยกตัวอย่างพอพูดถึงเรื่องทรัพยากรเนี่ยความเป็นเจ้าภาพไม่มียกตัวอย่างง่ายๆกรณีน้ำมันรั่วที่ระยองลงไปช่วยพี่น้องประมงเนี่ยประเมินว่าตอนนั้นเนี่ยพี่น้องประมงรู้จะทำยังไงแล้วปรากฏว่าไม่มีใครฟ้องปตท.กรมทรัพย์ไม่ฟ้องกรมประมงไม่ฟ้องทุกคนไม่ฟ้องถามว่าอ้าวแล้วตกลงใครจะฟ้องปรากฏว่าถึงที่สุดแล้วปตท.กลายเป็นผู้ให้ทุนงานวิจัยกลับไปศึกษาว่าจะฟื้นฟูทะเลได้อย่างไรคือเปลี่ยนจากจำเลยมาเป็นผู้ให้ทุนซึ่งสถานะก็จะต่างไปเลยอีกอย่างนึงก็คือพี่น้องเดือดร้อนพี่น้องก็ไปฟ้องรายเดียวว่าเขาเดือดร้อนในวิถีประมงอย่างไรทีนี้กลับมาดูว่าชุมชนตรงนั้นเนี่ยไม่ได้รับสิทธิ์ในการที่จะปกป้องทรัพยากรไม่ได้รับสิทธิ์แม้กระทั่งว่าเมื่ออะไรเกิดขึ้นกับทะเลหน้าบ้านเขาบริเวณของเขาเนี่ยเขาจะสามารถที่จะมาเป็นตัวแทนแล้วบอกว่าเขาจะยื่นฟ้องหรือทำอะไรที่จะปกป้องกับทรัพยากรตรงนั้นได้อันนี้คือเป็นตัวอย่างแล้วก็ได้มีการสะท้อนให้เห็นว่าทรัพยากรบ้านเราเนี่ยหาเจ้าภาพยากมากที่จะออกมาปกป้องมาพูดแทนทรัพยากรถึงที่สุดแล้วใครที่ได้รับผลเสียหายในเชิงรายเดียวเนี่ยก็จะต้องว่ากันไปเองนี่คือประเด็นที่เห็นแล้วก็อยากแล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าตอนนี้ทรัพยากรในชายฝั่งทะเลเนี่ยกลายเป็นว่าอันไหนทำเงินมากจะเสียใหญ่อย่างเช่นถ้าขุดเจาะน้ำมันปิโตรเลียมตอนนี้ถ้าไปดูเนี่ยวันนั้นไปนั่งอยู่ในคณะเขามีการประเมินงานศึกษาทางด้านนโยบายเรื่องผลประโยชน์ทางทะเลแห่งชาติพอไปนั่งดูแล้วเนี่ยกลายเป็นว่ามีความรู้สึกนะคะเป็นรู้สึกไปเองว่ากลายเป็นว่าทรัพยากรที่ทำเงินมากเนี่ยเสียใหญ่แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้กลับมาดูว่าทรัพยากรเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันเชื่อมโยงกันประมงอาจจะทำเงินน้อยกว่าพลังงานแต่ถามว่าประมงเป็นฐานอาหารฐานชีวิตของผู้คนมากกว่าพลังงานที่จะ
คนที่จะมีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยเป็นเพียงคนกลุ่มหนึ่งนะคะอันนี้ก็คือทำให้เห็นว่าเรามีช่องโหว่ตรงนี้เยอะมากค่ะ มันจะมีความคิดแปลกๆในเรื่องสิทธิมนุษยชนแต่ว่าขอยืนยันว่าผมไม่ได้คัดค้านหรือว่าไม่เห็นด้วยกับแนวคิดเรื่องของสิทธิมนุษยชนมองว่าแนวคิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยมันใช้ได้ในบางบริบทของชุมชนนะคือไม่ใช่เป็นคำตอบเดียวแล้วก็เป็นคำตอบของสังคมไทยอ่ะเพราะว่าทำไมผมมองแบบนี้ฮะเพราะว่าคือตอนนี้ผมไม่รู้ว่าทางกฎหมายเนี่ยตีความคำว่าชุมชนเนี่ยไปถึงไหนแล้วคือชุมชนคืออะไรเนี่ยไม่รู้ว่าเขาตีความไปถึงไหนแล้วแต่ในทางวิชาการเนี่ยแน่นอนมันไปไกลมากคือชุมชนมันไม่รู้ว่าเป็นอะไรแล้วเนี่ยผมมองว่าการที่ใช้แนวคิดสิทธิมนุษยชนเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันไปเป็นเงื่อนไขที่ทำให้ชุมชนบางชุมชนเนี่ยไม่สามารถที่จะมีสิทธิ์นะเพราะว่าคุณมองว่าพอคุณมองชุมชนคือการรวมตัวกันคือการรวมกลุ่มกันของกลุ่มคนเนี่ยคือถ้ามองแบบหยาบๆง่ายๆแบบนี้ไม่ใช่ว่าชุมชนในประเทศไทยทุกแห่งเนี่ยจะอยู่กันแบบรวมตัวรวมกลุ่มสามัคคีเป็นกลุ่มเป็นก้อนนี้เหมือนทุกแห่งคุณลองไปสำรวจดูโดยเฉพาะชุมชนที่อยู่ในเขตทรัพยากรเนี่ยมันมีหลากหลายมากครับไม่ใช่เป็นชุมชนที่มีความสมัครสมานสามัคคีเป็นชุมชนที่เข้มแข็งลุกพอที่จะลุกขึ้นมาต่อสู้อะไรเขาบางชุมชนก็อยู่แบบปัจเจกก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะเลือกที่จะมีการดำรงชีวิตหรือว่ามีรูปแบบการใช้ชีวิตแบบนั้นนะก็ไม่ผิดถูกไหมครับคือเราไม่จำเป็นต้องใช้คำว่าชุมชนเนี่ยมาเป็นเงื่อนไขที่จะนำไปสู่การเรียกร้องสิทธิ์แต่ว่าผมมองว่าสิทธิขั้นพื้นฐานหรือว่าสิทธิประชาชนนี่แหละคือสิทธิของพวกเราในฐานะปัจเจกนี่แหละเป็นคำตอบและสิ่งที่พวกเรารณรงค์ว่าพวกเราคือคนเท่ากันเราเป็นคนเหมือนกันเนี่ยนี่แหละคือคำตอบแล้วมันต้องใช้ระยะเวลาในค่อนข้างยาวมากที่จะเปลี่ยนสังคมไทยให้ไปสู่การคือมันไม่จำเป็นต้องไปรณรงค์เรื่องสิทธิชนโดยตรงนะคือรณรงค์เรื่องการยอมรับเรื่องของคุณยอมรับว่าคุณเป็นคนเท่ากับผมเป็นคนเท่ากับคุณเราเป็นคนเหมือนกันเนี่ยท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันจะนำไปสู่การยอมรับสิทธิว่าจะเป็นสิทธิชุมชนหรือว่าสิทธิปัจเจกเองคือเราต้องไปยืนยันว่าคือคนทุกคนเนี่ยมีสิทธิที่จะมีชีวิตอยู่เนาะมีสิทธิที่จะเข้าถึงอาหารมีสิทธิที่จะเข้าถึงความปลอดภัยมีสิทธิที่จะเข้าถึงข้อมูลข่าวสารมีสิทธิที่จะเข้าถึงอะไรต่างๆนานาเนี่ยเราต้องไปยืนยันหลักการตรงนั้นนะนิสิตชุมชนเนี่ยมันก็เป็นวิธีการผมว่าเป็นวิธีการหนึ่งที่จะนำมาสู่การไปปกป้องไปคุ้มครองคนกลุ่มหนึ่งที่มีการรวมตัวกันแต่ว่าไม่ใช่ทุกชุมชนต้องเป็นเงื่อนไขว่าคุณต้องเป็นชุมชนก่อนชุมชนในความหมายใครก็ไม่รู้เนี่ยนะถึงจะมาได้รับสิทธิในการที่จะได้รับการคุ้มครองจากกฎหมายผมมองอาจจะมองแปลกๆผมไม่ได้คัดค้านนะผมขอยืนยันว่ามันใช้ได้ในบางบริบทของชุมชนของสังคมไทยแต่ไม่ใช่เป็นคำตอบเดียวที่จะบอกว่าสังคมไทยต้องมุ่งไปสู่คำว่าสิทธิชนอย่างเดียวผมอาจจะมองแบบนี้นะส่วนเรื่อง CSR เนี่ยผมมองว่าบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยเอาแน่เนาะเพราะว่าเขามีหน่วยอย่างเช่นปตทเนี่ยมีหน่วย CSR ที่อยู่ใน CSR ด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยที่ตั้งขึ้นมาเฉพาะเพื่อทำงานด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยมันก็เป็นการตอนนี้นะฮะเมื่อก่อนเนี่ยปตทจะทำงานด้านสิ่งแวดล้อมเนี่ยเพื่อที่จะทำให้เน้นภาพลักษณ์ของตัวเองให้ดีขึ้นเนี่ยผ่านการสนับสนุนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรื่องการอนุรักษ์เช่นการให้เงินกรมป่าไม้ไปปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติวันเขาว่าเฉลิมพระเกียรติแต่ตอนนี้เขาทำเองโดยดึงนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยเนี่ยเข้าไปสนับสนุนเขามีหน่วยที่ CSR ขึ้นมาแล้วก็มันก็เป็นการผมมองว่าเป็นการช่วงชิงนะเป็นการช่วงชิงในเรื่องของการทำงานในเรื่องของ business skill มีปัญหาที่เดียวขององค์กรขนาดใหญ่คือว่ามันเน้นคือเขามีศักยภาพที่จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงนี่แหละผมมองเชิงบวกนะแต่ไงก็ตามในช่วงนี้เขาเน้นในเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์องค์กรมากขึ้นไปมันทำให้มันไปบิดเบือนอะไรบางอย่างที่เป็นหลักการของการที่จะนำไปสู่การไปขอใช้คำว่าปฏิรูปเนาะเรื่องของการจัดการทรัพยากรนะมันมีความยุติธรรมและมีความเป็นธรรมมากขึ้นก็ตอบสั้นแบบนี้นะครับครับก็ขอเติมในประเด็นเรื่องกฎหมายลูกนิดนึงครับ
คือผมคิดว่าอันนี้เป็นโจทย์ที่ฝ่ายที่สนับสนุนประชาธิปไตยนะครับซึ่งก็รวมถึงผมด้วยเนี่ยก็ควรที่จะคิดล่วงหน้านะครับคือไม่ใช่วันนี้นึกอยู่แต่อย่างเดียวว่ายังไม่เป็นประชาธิปไตยจริงๆแล้วควรจะคิดล่วงหน้าครับเพราะว่ากระบวนการในการออกกฎหมายในบ้านเราเนี่ยมันจะเป็นประชาธิปไตยนะหมายถึงว่ามีรัฐสภาที่มาจากการเลือกตั้งมันก็เป็นกระบวนการที่ไม่มีประสิทธิภาพเลยนะครับเราจะเห็นว่า 2540 นะครับถึง 2550 ก็คือเป็นช่วงรัฐธรรมนูญชุดแรกที่พูดเรื่องสิทธิชุมชนก็ไม่ได้มีความคืบหน้าในเรื่องกฎหมายลูกเลยนะครับนอกจากประสิทธิภาพแล้วเนี่ยในแง่ของความเป็นธรรมความเสมอภาคมันก็เป็นคำถามได้เช่นกันว่ากระบวนการออกกฎหมายเนี่ยสุดท้ายได้เปิดโอกาสได้เอื้อโอกาสให้ประชาชนซึ่งเป็นเจ้าของสิทธิ์โดยแท้จริงเนี่ยนะครับในแง่ของชุมชนเนี่ยได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการยกร่างกฎหมายเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนหรือว่ายังอยู่ในมือของผู้แทนราษฎรนะครับซึ่งเป็นผู้ที่ยกและก็วุฒิสมาชิกซึ่งเป็นผู้ที่ยกร่างแล้วก็หลายครั้งเนี่ยก็นำมาสู่ปัญหาได้เช่นเดียวกันนะครับก็อยากจะฝากไว้ว่าผมเองมีประสบการณ์โดยตรงในการเข้าไปช่วยยกร่างกฎหมาย2 ฉบับนะครับในสภาผู้แทนราษฎรนะครับแล้วก็ต้องมีกรรมาธิการเกิดขึ้นอะไรมากมายมันเป็นกระบวนการที่ใช้เวลาเยอะมากใช้ทรัพยากรเยอะมากนะครับแล้วก็การสิ่งที่พูดคุยถกเถียงกันในนั้นก็อาจจะไม่ได้สัมพันธ์กันโดยตรงกับสิ่งที่ประสบอยู่ในความเป็นจริงของชีวิตนะครับซึ่งไม่ได้หมายความว่าจะต้องตรงกับที่ผมคิดเสมอไปแต่ว่ามันกลายเป็นการพูดคุยในระดับของผู้ที่ใช้คำว่าไงดีผู้ที่อยู่อีกระดับบนอีกระดับหนึ่งนะไม่ได้เห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้แต่การถกเถียงมันก็ลอยอยู่ตรงจุดนั้นนะแล้วก็การที่จะต้องทำให้เกิดอำนาจต่อรองจนกว่าจะผลักดันกฎหมายออกมาสักฉบับหนึ่งมันก็ต้องใช้อะไรหลายสิ่งหลายอย่างมากไปกว่าสิ่งที่อาจารย์สุรินทร์ใช้คำว่าคนกับคนเท่ากันนะครับเพราะงั้นอันนี้ก็คงเป็นโจทย์หนึ่งว่าถ้าเราจะมีประชาธิปไตยกลับมาใหม่เนี่ยกระบวนการออกกฎหมายเนี่ยมันคืออะไรนะครับมันคงไม่ใช่เราเลือกตั้งผู้แทนราษฎรนะครับแล้วเราก็มีรัฐสภาแล้วก็แปลว่าทุกอย่างจะกลับคืนมาเป็นประชาธิปไตยนะครับผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่เราอาจจะตั้งคำถามล่วงหน้าแต่ก็ไม่ได้แปลว่าในระบอบปัจจุบันนี้ดีกว่านะครับเราก็จะเห็นสภาปฏิรูปก็จะมีอาการคล้ายๆกันว่าแต่ละเรื่องก็ไม่ได้ออกมาง่ายนักนะครับก็แล้วก็ประชาชนก็อาจจะไม่ได้เข้าไปมีส่วนมากนักในการที่จะตัดสินใจในเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือการออกแบบเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็คงเป็นคำถามยากๆที่ฝากไว้ครับว่ากฎหมายลูกนี่แหละจะเป็นหัวใจของเรื่องสิทธิชุมชนแล้วก็ฝ่ายที่จะสร้างประชาธิปไตยหรือนำประชาธิปไตยกลับคืนมาก็คงต้องคิดถึงความเป็นธรรมแล้วก็ประสิทธิภาพของกระบวนการที่จะทำให้เกิดกฎหมายลูกเหล่านี้เราก็มาถึงสุดท้ายนะคะของงานในวันนี้แล้วนะคะดิฉันก็คงไม่มีอะไรที่จะต้องสรุปมากเพราะว่าวิทยากรแต่ละท่านก็ได้เน้นประเด็นที่สำคัญนะคะที่สำคัญที่สุดในช่วงท้ายไปแล้วนะคะในวันนี้เราก็ได้เห็นสถานการณ์สิทธิชุมชนในประเด็นปัญหาต่างๆแล้วก็เรื่องของการมีส่วนร่วมนะคะในกรณีต่างๆในยุคที่เราเรียกว่าเราอยู่ในยุคที่ไร้สิทธิ์นะคะในรอบ1 ปีกว่าๆที่ผ่านมานะคะเราเห็นทั้งกรณีนะคะที่ผู้คนในท้องถิ่นเนี่ยประสบปัญหามากขึ้นนะคะจากระบอบหรือว่าโครงสร้างในทางอำนาจการเมืองที่มันเป็นอยู่ในปัจจุบันเราเห็นปัญหาเดิมๆที่มันสืบเนื่องมาแล้วมันก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขแล้วก็แม้จะมีบางกรณีปัญหาที่เหมือนว่าจะได้รับประโยชน์นะคะแต่จริงๆแล้วนะคะอย่างที่พี่สุภาพรบอกก็คือยังต้องจับตามต่อไปนะคะอย่างกรณีประมงว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วก็มันก็มีปัญหาใหม่ๆนะคะที่จะต้องนะคะคบคิดแล้วก็ต้องคอยติดตามอยู่ตลอดเวลานะคะก็ในวันนี้นะคะก็คงจะถึงเวลานะคะใกล้จะ4 โมงเย็นแล้วนะคะเดี๋ยว